ลูกสาวอยากได้น้องชายไว้เล่นด้วยข้าเลยนึกถึงชายที่ถูกขังในห้องฟืนเมื่อ5 ปีก่อนก็เลยลงเขาไปปล้นตัวมาอีกบังเอิญจริงๆดันเป็นคนเดิมทีหลังลูกสาวไม่อยากได้น้องชายแล้วหันไปอยากได้ลูกหมาแทนหลงเอวินยกทัพมาปิดประตูค่ายแนบหูข้ากระซิบอ้อนวอนครั้งนี้เจ้าต้องให้สถานะกับข้าให้ได้ข้าเป็นโจรสาวชาวเขาหลังกวาดล้างค่ายเขาต่างๆเสร็จลูกสาวก็ยังไม่พอใจทำปากจู่อ้อนข้าว่าแม่จ๋าหาน้องชายมาให้หวินเล่นได้ไหมน้องชายคืออะไรเป็นของเล่นได้ด้วยหรือมือน้อยๆของแกกำชายเสื้อข้าแกว่งไปมากระพริบตากลมโตแม่จ๋าขอร้องล่ะนะเสี่ยวฮาเสี่ยวหูพวกเขาก็มีน้องชายกันหมดแม่ใจร้ายปล่อยให้หวินอยู่คนเดียวเหงาลงหรือข้าถึงกับมึนไปชั่วขณะเหล่าพี่ๆน้องๆที่เพิ่งรำทวนรำระบองอยู่ในลานเมื่อกี้ใจยิ่งละลายเป็นน้ำพากันเรียนเสียงลูกสาวออดอ้อนแม่ใจร้ายปล่อยให้หวินอยู่เดียวดายลงหรือตอบตกลงแกเถอะนะตกลงไปเถอะข้าจำใจพยักหน้าในค่ายจิงหวินล้วนเป็นชาวยุทธที่ห้าวหาญแข็งกร้าวลูกสาวที่อ่อนหวานนุ่มนิ่มแบบนี้คงเอาอย่างพ่อแท้ๆที่เป็นบัณฑิตหนุ่มของแกแน่ๆปีนั้นข้าเห็นบัณฑิตคนนั้นรูปร่างกำยำยังนึกว่าเป็นชาวนาที่ลงได้ทำงานได้กลัวสู้เขาไม่ได้เลยเตรียมตัวมาเป็นพิเศษใครจะรู้ว่าพอเข้าห้องฟืนผลักทีเดียวก็ล้มก็โทษหน้าตาเขาที่หล่อเหลาเกินไปแถมดูปุ๊บก็รู้ว่าเป็นพ่อพันลูกสาวได้เพียงแต่ค่ายจิงหวินไม่เก็บผู้ชายไว้อีกทั้งเขากำลังเดินทางไปสอบเจ้าหมวนพอข้าสำเร็จก็ปล่อยเขาไปตอนนี้ลูกสาวอยากได้น้องชายข้าก็ได้แต่ใช้มุกเดิมอีกครั้งนี้ก็ยังเป็นกลางดึกยังเป็นเส้นทางที่คนไปสอบต้องผ่านยังเป็นการหาบัณฑิตหนุ่มหลายกว้างเอวคอดก้นนอนสวมถุงคลุมหัวแล้วโยนเข้าห้องฟืนเหอได้ผู้ชายแล้วน้องชายของลูกสาวก็ใกล้จะได้แล้วข้าเดินบัณฑิตหนุ่มลงไปในกองฟืนแล้วเปิดเกราะไม้ไผ่ออกข้าคือเซี่ยกูเอี้ยนเจ้าค่ายจิงหวินจับเจ้ามา1ไม่หวังทรัพย์2ไม่หวังชีวิตแค่อยากขอลูกสักคนข้าถูมือพลางถอดถุงคลุมหัวสีดำออกพอเห็นหน้าชัดก็ตะลึงค้างอยู่กับที่หลงเอวินนี่มันคนเมื่อ5 ปีก่อนนี่นาหลงเอวินเงยหน้าขึ้นในดวงตามีระลอกคลื่นบางๆเซี่ยกูเอี้ยนเจ้าได้ลูกสำเร็จแล้วก็เลยฆ่าลงเขาไม่ใช่หรือตอนนี้ทำไมยังมาตามหาข้าอีกตามหาเขาหรือข้าเปล่านะใครจะรู้ว่าตั้ง5 ปีแล้วเขายังไปสอบอยู่อีกหรือว่าสมองมีปัญหาวินก็ฉลาดออกนี่นาคราวที่แล้วไม่สำเร็จขั้นตอนเจ้าก็คุ้นเคยดีกฎเหมือนเดิมเซี่ยกูเอี้ยนเจ้ายังจะหยามข้าสารพัดแล้วทิ้งข้าไม่ดีอีกหรือทำไมเจ้าไม่เต็มใจแล้วหรือว่าเจ้ามีเมียแล้วหลงเอวินกัดริมฝีปากหน้าแดงก่ำเจ้ายังกล้าพูดอีกข้าเป็นคนของเจ้ามานานแล้วจะมีเมียได้ยังไงช่างเป็นบัณฑิตจนหัวโบราณสุดๆจริงๆเขาไม่พูดใครจะไปรู้หลงเอวินตกลงเจ้าเต็มใจไหมเต็มใจก็รีบหน่อยเซี่ยกูเอี้ยนเจ้าต้องแต่งข้าเป็นคู่ครองให้ถูกต้องเจ้าทำแบบนี้มันเป็นอะไรกันแน่อยู่ๆข้าก็อยากฟังเสียงอ่อยๆนุ่มๆของเขาเมื่อก่อนเลยจงใจยิงเขี้ยวยิ้มแล้วเข้าไปคลอเคลียหลงเอวินตัวสั่นเท่าไปทั้งตัวน้ำตาคลอเบ้าชี้ไปที่ไฟเม็ดเล็กข้างเขาอย่างหัวเสียเซี่ยกูเอี้ยนระเบียบชายหญิงเป็นหลักธรรมสำคัญของฟ้าดินเริ่มต้นด้วยอารมณ์รักแต่ยับยั้งด้วยเหตุผลเจ้าลืมไปได้ยังไงข้าก้มลงตามนิ้วที่เขาชี้แล้วชิมดูคำหนึ่งเขาก็ครางเบาๆบัณฑิตก็คือบัณฑิตหัวเสียจนหน้าแดงทั้งหน้าแต่ดันพิถีพิถันขนาดนี้คอยเตือนเซี่ยกูเอี้ยนอยู่ทุกเรื่องเจ้าอ่อนแอขนาดนี้ขึ้นเป็นเจ้าค่ายมาได้ยังไงข้าจับข้อมือนุ่มนิ่มของเขาไว้ยิ้มอย่างมีเลสไนก็ต้องอาศัยแรงเยอะอยู่แล้วล่ะเมื่อก่อนบนเขาไม่มีค่ายจิงหวินหรอกส่วนข้าก็เป็นแค่สาวบ้านนอกที่ทำไร่อยู่เชิงเขาหน้าตาก็ไม่ได้สวยความสามารถพิเศษคือถอนต้นหลิวทั้งรากเพียงเพราะพ่อข้าตั้งค่าตัวต่ำข้าถึงได้กลายเป็นอนุคนที่20ของเศรษฐีอย่างราบรื่นเพิ่งเข้าเรือนก็เจอศึกพวกเป่ยตีบุกเศรษฐีเป็นไอ้ขี้ขลาดไว้50 กว่าเลี้ยงอนุสวยๆไว้ตั้งมากมายก็แค่เพื่อสร้างภาพหน้าตาล้วนๆเอาแต่หนีเอาตัวรอดคนเดียวทิ้งเหล่าพี่น้องไว้เต็มเรือนทุกคนไม่อยากถูกพวกอนารยชนปล้นข้าอาศัยพละกำลังลากจูงทุกคนไปด้วยกันพาขึ้นมายังชัยภูมิที่ป้องกันง่ายดียากแห่งนี้แล้วก็รับสาวๆที่มีฝีมือมากขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าข้าจิงหวินทำไมกลับกลายเป็นเจ้าใหญ่ของยอดเขาใกล้เคียงน่าเสียดายที่เราไม่มีน้ำจากแม่น้ำเมืองหญิงล้วนจำนวนคนก็ยังเป็นปัญหาเหล่าพี่น้องพากันลงเขาไปขอเชื้อแล้วเก็บลูกไว้ส่วนข้าก็ปล้นหลงเอวินขึ้นเขาแถมปล้นมา2 ครั้งวุ่นวายกันทั้งคืนหลงเอวินร้องให้หลายรอบพูดอะไรที่ข้าฟังไม่เข้าใจอีกเยอะข้าไม่เอเวียนหัวได้แต่นั่งฟังสาวๆในค่ายคุยกันเล่นครั้งนี้องค์ชายจิ้งมาปราบโจรด้วยตนเองตามหลักก็น่าจะมาถึงนานแล้ว
ได้ยินว่าองค์ชายจิ้งออกตรวจการตอนกลางคืนแล้วก็หายตัวไปดื้อๆลึกลับขนาดนี้ข้าได้ยินว่าองค์ชายเป็นคนสง่างามบริสุทธิ์หรือว่าจะถูกปีศาจจิ้งจอกในเขาฆ่าไปกินซะแล้วฮ่าฮ่าเจ้าค่ายเจ้านั่นแหละปีศาจจิ้งจอกตัวนั้นพวกทหารหลวงมาทุกปีเก็บเงินทุกปีแล้วก็ไปปราบโจรก็แค่ทำพอเป็นพิธีเชิงเขามีผู้อพยพกับที่ดินรกร้างเต็มไปหมดกลับไม่แก้เอาแต่กอบโกยใส่ตัวจนเต็มกระเป๋ากำลังเหม่ออยู่หวินก็ดึงชายเสื้อข้าแม่จ๋าหาน้องชายมาได้หรือยังใกล้แล้วจ้ะยังต้องอีกนานไหมสัก2 ชั่วโมงหรือว่าต้องรอถึงพรุ่งนี้หวินที่อาจารย์สอนเจ้ายังจำได้หมดใช่ไหมจำได้หวินกระโดดโลดเต้นสายหัวไปมาพึมพำรัวๆไม่กี่ทีก็ท่องบทกวียากๆพวกนั้นจบน้องชายของหวินต้องรออย่างน้อย10 เดือนนะ10 เดือนแม่จ๋าอยากได้น้องชายมันยุ่งยากเกินไปซื้อลูกหมาให้หวินดีกว่าในห้องฟืนหลงวินแก้เชือกเองเงียบๆพาองครักษ์ที่ลอบเข้ามาเมื่อคืนเที่ยวสำรวจรอบๆค่ายจิงหวินยิ่งเดินยิ่งกลั้นมุมปากไม่อยู่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ตัวเองก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีในใจลูกสาวยังสู้ลูกหมาตัวเดียวไม่ได้องค์ชายใช้ตัวเองเป็นเหยื่อบุกเข้าค่ายโจรน่าเลื่อมใสจริงๆด้วยฝีมือขององค์ชายถึงกับประลองกับหัวหน้าโจรได้ทั้งคืนดูท่าผู้หญิงคนนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าคำร่ำลือแต่ทำไมองค์ชายถึงดูดีใจขนาดนี้ต้องมีกลอุบายเด็ดแน่ๆทุกครั้งที่หลงวินหยุดเดินครุ่นคิดองครักษ์ก็ชื่นชมอยู่ในใจถึงค่ายจิงหวินจะป้องกันแน่นหนาเต็มไปด้วยกลไกซับซ้อนองค์ชายกลับหาจุดอ่อนของแนวป้องกันได้ตั้ง 5-6 จุดการปราบโจรครั้งนี้ต้องชนะขาดแน่นอนเขาไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งที่องค์ชายของตนคิดอยู่กลับเป็นเรื่องที่ออกมาไม่ได้ถึงกูเอี้ยนจะใจเย็นชายิ่งนักแต่ต้องให้สถานะกับข้าได้แน่ถ้ำแห่งนี้เปลี่ยวสงบต้องหว่านล้อมให้กูเอี้ยนพาข้ามาให้ได้ปีกซ้ายไม่มีคนเฝ้าแถมยังมีชิงช้าด้วยต้องหว่านล้อมให้กูเอี้ยนพาข้ามาให้ได้ยังมีบ่อน้ำผู้ร้อนส่วนตัวอีกกูเอี้ยนอาบน้ำที่นี่สินะต้องหว่านล้อมให้นางพาข้ามาให้ได้เวลากลับแล้วคืนนี้กูเอี้ยนต้องมาหาข้าอีกเมื่อ5 ปีก่อนหลงวินยังเป็นองค์ชายเจ้าสำราญเอาแต่คิดเที่ยวเล่นชมเขาชมน้ำทั้งวันกลางทางถูกคนตีสลบแล้วจะตัวไปเขายังนึกว่าตัวเองต้องมาตายที่นี่แน่ไม่นึกเลยว่าพอถุงคลุมหัวถูกถอดโจรสาวตรงหน้ากลับงดงามเหนือใครแววตาที่ทรงพลังสำหรับคนอื่นคือฆาตกรรมแต่สำหรับเขากลับเป็นไฟรักหลงวินป่วยออดแอดอ่อนแอมาแต่เด็กแถมยังเป็นพวกน้ำตาไหลง่ายเสียด้วยอยู่ในวังเงยหน้าไม่ขึ้นถึงได้หนีมาที่นี่ตอนนี้เขายิ่งเกลียดความไม่เอาไหนของตัวเองที่ดันร้องให้ต่อหน้าหญิงที่ตนหลงรักแต่หญิงตรงหน้ากลับไม่รังเกียจเจ้าอย่าร้องให้สิข้าคือเจ้าค่ายจิงหวินเสี้ยกูเอี้ยนจับเจ้ามา1ไม่หวังทรัพย์2ไม่หวังชีวิตแค่อยากขอลูกสักคนเขารู้สึกราวกับมีลาบลอยก้อนโตหล่นใส่หัวตัวสั่นอย่างหนักมือก็ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนหลงวินมอบหยกประจำตระกูลให้เสี้ยกูเอี้ยนนางก็รับไว้นึกว่านางรับรู้ใจของตนแล้วว่าทั้งสองต่างรักกันข้าได้ลูกสำเร็จแล้วเจ้าไปสอบของเจ้าได้เลยหลงวินถูกไล่ลงเขารู้สึกเหมือนเพิ่งฝันไปครั้งใหญ่เจ้าค่ายอย่างนางที่ต้องการย่อมต้องเป็นชายที่เก่งทั้งบุญทั้งบู๊การสอบเจ้าหมวนคือบททดสอบตั้งแต่นั้นองค์ชายเจ้าสำราญคนนั้นก็หายไปพอกลับมาก็กลายเป็นผู้รอบรู้ทั้งบุญบู๊สง่างามเป็นองค์ชายจิ้งผู้โดดเด่นถึงจะมาพร้อมภารกิจปราบโจรแต่หลงวินไม่เคยคิดจะปราบโจรเลยถ้าเสียกูเอี้ยนพยักหน้าเขาก็จะทิ้งตำแหน่งองค์ชายจิ้งหากในฐานะสามีเจ้าค่ายแต่ค่ายจิงหวินไม่เก็บผู้ชายไว้เขาก็ยอมซ่อนตัวไปทั้งชีวิตได้ไปทำไร่หลังเขาสร้างกระท่อมไม้หลังเล็กเฝ้าบ้านดูแลรั้วซักผ้าทำกับข้าวเลี้ยงลูกข้าเสียกูเอี้ยนตัวจริงย่อมไม่รู้ความคิดพวกนี้ของหลงวินหรอกข้าแค่รู้สึกระอ่วนนิดหน่อยตอนนี้เขานอนเสื้อผ้ายับเยินอยู่บนกองฟืนที่ซอกเขามีรอยจุดๆข้าจะเก็บฉากนี้ยังไงดีที่หลงวินปากก่อนด้วยความน้อยใจเต็มอกเสียกูเอี้ยนตัวเจ้ามีกลิ่นผู้ชายคนอื่นเจ้าเป็นลูกแมวหรือไงถึงได้กลิ่นด้วยตอนบ่ายข้าไปหาหมอจี้เฉิงเซียนที่รู้จักกันให้เขาจัดยาคุมกำเนิดให้นี่เขาดันสังเกตได้ด้วยเสียกูเอี้ยนเจ้าก็รู้อยู่แล้วยังถามความสัมพันธ์แบบเราคุ้นกลิ่นกันก็เป็นเรื่องปกติผู้ชายคนนี้กลิ่นยาแรงขนาดนี้ต้องร่างกายอ่อนแอแน่หน้าซีดผอมแห้งไม่แข็งแรงเท่าข้า
น่าเสียดายจริงๆไม่จำเป็นแล้วล่ะเสี่ยกูเอี้ยนเจ้าหมายความว่าไงเจ้าจะไปหาผู้ชายคนอื่นขอลูกจริงๆหรือวันนี้ข้าซื้อลูกหมาให้หวินแล้วแกก็ไม่พูดเรื่องน้องชายอีกเลยหลงเอวินก็เลยไม่จำเป็นต้องส่งกลับไปใช่สิคราวก่อนเจ้าก็ไม่สำเร็จคราวนี้ก็มีกฎมากมาอีกข้าหาคนอื่นไม่ได้หรือไงกินจนหมดเกลี้ยงแล้วข้าก็เสียหน้าได้แต่ให้องครักษ์ช่วยส่งเขากลับไปได้ยินว่าตอนหลงเอวินไปเขาไม่ร้องให้อาละวาดเพียงแต่ก้มหน้าพึมพำกับตัวเองเหมือนคนลงแดงหลงเอวินจากไปได้แค่ครึ่งเดือนกองทัพปราบโจรขององค์ชายจิ้งก็ประชิดเชิงเขาได้ยินว่าพวกเขาฝึกมาอย่างดีค่ายหลายแห่งถูกตีแตกไปแล้วมีคนที่เคยเห็นองค์ชายจิ้งมารายงานบอกว่าเขาองอาจน่าเกรงขามทำให้คนแค่นึกถึงก็ขนลุกขนพองตีรุกเข้ามาเรื่อยถึงค่ายจิงหวินที่อยู่ลึกสุดตั้งใจจะกวาดล้างทั้งภูเขาให้เกลี้ยงฮ่าเราไม่อยากปะทะกับพวกเขาตรงๆแต่องค์ชายจิ้งดันไม่เล่นด้วยกับการติดสินบนทองหลายร้อยตำลึงกับเครื่องเงินทองหยกที่ส่งไปถูกตีกลับมาหมดเรื่องนี้ทำเอากุนซือกลุ้มหนักเลยนางขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่นานดูท่าจะมีทางเดียวแล้วล่ะได้ยินว่าองค์ชายจิ้งตามหาหมอมารักษาโรคลับของตัวมาตลอดถ้าเราหาหมอคนนั้นได้บางทีอาจทำให้เขายอมปล่อยเราไปสักทางพี่ชายลูกพี่ลูกน้องข้าเป็นคนสนิทในกองทัพเขาบอกว่าช่วงนี้มักได้ยินองค์ชายจิ้งถอนหายใจในกระโจมบ่นว่าตัวเองไม่ไหวน่าเสียดายองค์ชายดันมีปัญหาเรื่องนั้นซะได้ข้าตบปากตัวเองมิน่าถึงได้ตีโหดขนาดนี้ต้องเป็นเพราะไม่ไหวแล้วโดนสาวบอกเลิกแน่ๆคิดไปคิดมาข้าตั้งใจจะเอาตัวหมอจี้เฉิงเซียนไปถวายให้องค์ชายจิ้งด้วยตัวเองฝีมือฝังเข็มของเขาน่าจะช่วยองค์ชายได้ข้าส่งสารนับถึงองค์ชายจิ้งบอกเขาว่าค่ายจิงหวินของข้าหาหมอเทพได้แล้วและยังทุ่มเงินจ้างจี้เฉิงเซียนพร้อมแซงเช็ดน้ำตาว่าพ่อข้าอยากได้ลูกใจจะขาดแต่ดันไม่ไหวข้ากลัวทำร้ายศักดิ์ศรีเขาเลยแซงร้องให้ทำเป็นเล่นใหญ่หมอจี้แค่ตรวจรักษาก็พอห้ามเอ่ยถึงข้าเด็ดขาดนะฮึ่งหวินลูกเจ้าก็ทั้งฉลาดทั้งน่ารักเจ้ายังไม่รู้จักพออีกศักดิ์ศรีลูกผู้ชายสำคัญกว่าร่างกายของภรรยาเชียวหรือเจ้าค่ายที่จริงแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องลำบากขนาดนี้เลยเขาถึงยอมรับปากออกไปตรวจอย่างเสียไม่ได้ข้านัดให้พวกเขามาที่เดียวกันแล้วแอบหลังฉากกั้นฟังการตรวจรักษาสวัสดีครับท่านข้าชื่อจี้เฉิงเซียนพอเข้าใจอาการของท่านแล้วพอจะตรวจให้ได้สักหน่อยองค์ชายจิ้งสู่จมูกฟุดฟิตดูเหมือนไม่ค่อยพอใจเจ้าดูไม่เหมือนหมอเลยเสียงเขาดันคล้ายหลงเอวินอยู่บ้างแต่หลงเอวินเป็นเสียงอ่อยๆเบาๆเหมือนจะขาดใจส่วนเสียงเขาทุ้มต่ำกว่าเจ้าก็ดูไม่เหมือนคนมีลูกชายไม่ได้นะจี้เฉิงเซียนตอบกลับอย่างไม่เกรงใจหัวใจข้าเต้นรัวเหมือนกลองต้องข่มใจสุดฤทธิ์ถึงไม่พุ่งออกจากหลังฉากดีที่องค์ชายจิ้งอยากรักษาใจจะขาดเลยพูดไม่ออกตบมือลงบนโต๊ะยอมให้จี้เฉิงเซียนจับชีพจรแต่โดยดีครู่หนึ่งจี้เฉิงเซียนสูดลมหายใจเฮือกน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสงสัยชีพจรนี่มีอะไรผิดปกติซ้ำยังเป็นชีพจรลูกดกอีกด้วยจริงหรือข้าถามหมอคนอื่นมาแล้วบอกว่าเรื่องนี้ซับซ้อนไม่ใช่แค่ดูจากชีพจรแล้วจะรู้ได้วิชาแพทย์ที่สืบทอดในตระกูลข้าไม่มีผิดที่ไม่มีผลก็คงเป็นเพราะเขาเอื้อมตัวไปควักหนังสือออกมารัวๆหนังสือดีๆพวกนี้เลือกไปสัก 2-3 เล่มได้นะบางทีผู้ชายก็ต้องพยายามในเรื่องพวกนี้บ้างเหมือนกันแบบนี้ก็นับเป็นหนังสือด้วยหรือข้านั่งยองจนขาชาแต่ก็ฝืนฟังต่อเสียงพลิกหนังสือยิ่งถี่ยิ่งเร็วขึ้นนานทีเดียวองค์ชายจิ้งกระแอมพึมพำว่างั้นข้าขอเลือกไว้สักเล่ม5 เล่มที่ท่านหยิบไปนี่ข้าคิดท่านเล่มละ5 ตำลึงละกันเจ้าโจรนั่นรังเกียจว่าข้าน่าเบื่อเลยจงใจบอกว่าข้าไม่ไหวหลอกข้าจนหัวหมุนคราวหน้าข้าต้องเจ้าโจรภรรยาเจ้าไม่รังเกียจเจ้ายังทุ่มเงินให้ข้ามาตรวจรักษาให้เจ้าจะมาพูดถึงนางแบบนี้ได้ยังไงไม่รู้จักอายเลยจี้เฉิงเซียนเก็บข้าวของจะออกไปองค์ชายกลับรั้งเขาไว้พูดตะกุกตะกักอย่างตกตะลึงภรรยาข้าจี้เฉิงเซียนนี่ปากไวเกินไปแล้วมั้งเจ้าค่ายจิงหวินอย่างข้ากำลังจะโดนยัดข้อหาปลอมเป็นองค์หญิงชายาแล้วเขาบอกเจ้าแบบนั้นหรือนางคือภรรยาข้าองค์ชายจิ้งเมื่อกี้ยังเสียงดังฟังชัดตอนนี้กลับพูดตะกุกตะกัก
ไม่ใช่ภรรยาเจ้าแล้วเป็นอะไรหรือว่ากูเอี้ยนนางไม่ใช่ภรรยาเอกนางเลี้ยงหวินคนเดียวลำบากขนาดนั้นเจ้ากลับทำให้คนหนาวใจได้ขนาดนี้หวินลูกสาวของพวกเจ้าไงพอคำนี้หลุดออกมาข้าที่อยู่หลังฉากก็อึ้งไปแล้วไอจีเฉิงเซียนตายโหงพูดหลุดออกมาหมดเลยไม่เพียงปลอมเป็นชายาองค์ชายจิ้งยังยัดข้อหาทอดทิ้งเมียลูกให้เขาอีกขาข้าอ่อนปวกเปียกฉากกั้นล้มลงดังโครมเกิดเสียงดังสนั่นแต่องค์ชายจิ้งไม่สนใจเลยสักนิดข้าถูกฉากทับร่างแบนติดพื้นไปเต็มๆนางคือภรรยาข้าจบเฮทำเอาองค์ชายเพี้ยนไปแล้วข้าใช้เท้าถีบหน้าต่างออกหนีให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ทางกลับค่ายจิงหวินข้าหลับตาก็หาเจอแต่องค์ชายจิ้งเร็วกว่าข้าอีกยกทัพมาปิดประตูค่ายองครักษ์ล้อมหลายชั้นแน่นหนาแต่เหล่าพี่น้องกลับไม่ตื่นตระหนกเป่าปากผิวปากใส่คนนอกกำแพงคนที่มารายงานทำไมไม่บอกว่าทหารปราบโจรหน้าตาหล่อเหลาสดใสกันทุกคนหรือเราแกล้งทำเป็นสู้ไม่ได้เชิญพวกเขาเข้ามานั่งคุยกินข้าวกันลูกดอกอบยาหอมถูกหว่านออกไปนอกกำแพงเกลื่อนพื้นเหล่าทหารที่ตั้งค่ายก่อไฟถืออาวุธในมือไม่อยู่กันแล้วทหารเล็กที่มาส่งสารทำอะไรไม่ถูกชี้ไปที่กระโจมสีเข้มตรงกลางหน้าแดงก่ำพูดว่าท่านเจ้าค่ายองค์ชายจิ้งขอเชิญเหล่าพี่น้องมองข้าหัวเราะคิกข้างในมองปุ๊บก็รู้ว่าเป็นกระโจมนอนองค์ชายของพวกเจ้าไม่ใช่ว่าไม่ไหวหรือไงโอ้ยหน้าตาหล่อก็พอแล้วเจ้าค่ายของเราไหวอยู่แล้วฮ่าทหารส่งสารจะไปรับมือคำพูดแบบนี้ได้ยังไงเลยพูดอธิบายตะกุกตะกักอีกประโยคองค์ชายมีเรื่องสำคัญจะปรึกษากุนซือใช้ศอกกระทุ้งข้าเจ้าค่ายจำไว้ว่าอย่าใช้กำลังดิบมากต้องเล่นเอาใจให้มากเข้าไว้ข้าพยักหน้าแล้วตามเขาไปเห็นทหารหน้ากระโจมหลบไปข้างทางกันหมดหน้ากระโจมเงียบสงัดในพริบตาระยะ1 ลี้ไม่เห็นคนสักคนในม่านหลายชั้นมีเงาร่างสคราลำแคนทอดออกมายังได้กลิ่นหอมโชยมาเป็นระยะข้ากัดฟันเสียงข้าคือเซี่ยกูเอี้ยนเจ้าค่ายจิงหวินองค์ชายตามหาข้ามีเรื่องสำคัญอะไรเรื่องอะไรนะหรือเจ้ายังดูไม่ออกอีกหรือคำที่เจ้าพูดไว้หมอคนนั้นบอกข้าหมดแล้วหมออะไรกันองค์ชายร่างกายท่านแข็งแรงดีจะต้องใช้หมอได้ยังไงเซี่ยกูเอี้ยนเจ้านี่จะกลับคำอีกแล้วหรือหมอคนนั้นถูกข้าจับตัวไว้แล้วเจ้าอย่าได้คิดถึงเขาอีกถ้ายังมีคนอื่นอีกข้าก็จัดการส่งพวกเขาไปเป็นทหารได้ทีละคนตัวข้าเป็นถึงชีพจรูกดกนะท่านกองทัพพวกท่านต้องการหมอแน่เลยสินะหรือไม่ท่านถอนทัพเถอะข้าจะไปหาหมอมาให้ท่านอีกหลายคนลมแรงพัดมาวูบหนึ่งม่านบางปลิวขึ้นข้าก็เห็นรูปร่างของเขาขึ้นมาทันทีอ่อนนุ่มไร้กระดูกน่าสงสารน่าทนุถนอมนี่มันหลงเอวินหมอบอยู่บนแท่นทั้งตัวถูกพันด้วยได้แดงเส้นเล็กๆข้างกายวางหนังสือที่จี้เฉิงเซียนให้องค์ชายจิ้งหน้าที่มุมพับเล็กน้อยเหมือนกับท่าทางเขาตอนนี้แปะตรงกันไปเลยข้าขยับเข้าไปก้าวหนึ่งกลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัวหลงเอวินเจ้าถูกจับมาตั้งหลายครั้งแล้วทำไมยังไม่ระวังตัวอีกไม่นึกเลยจริงๆองค์ชายจิ้งดันมีรสนิยมชอบผู้ชายวางใจเดี๋ยวข้าแก้เชือกให้ข้ายื่นมือคำหากลั้นไม่ไหวจนมือสั่นหาปลายเชือกไม่เจอตั้งนานหลงเอวินหน้าแดงกัดริมฝีปากเซี่ยกูเอี้ยนเจ้าฟังที่ตัวเองพูดบ้างไหมมือข้าก็ยุ่งปากก็ยุ่งเงยหน้ามองเขาข้าไม่ได้พูดอะไรเซี่ยกูเอี้ยนเจ้าบังอาจสิ้นดีหลงเอวินถูกแกล้งจนทนไม่ไหวร้องให้พลางด่าข้าน้ำลายหกขึ้นเจอใบหน้างามเลิศแบบนี้อดใจไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวก่อนข้าหยุดมือทันทีในใจก็เริ่มตีกลองรัวขึ้นมาควันหอมคลุ้งมีนางงามเคียงข้างนี่มันกลเล่นใจที่กุนซือว่าไว้ชัดๆองค์ชายจิ้งช่างมีเล่ห์เหลี่ยมลึกล้ำจริงๆถึงกับใช้กับดักแบบนี้วางแผนเล่นงานข้าเซี่ยกูเอี้ยนเจ้าดูข้าดีๆสิข้านี่แหละองค์ชายจิ้งหาเจ้าเป็นองค์ชายจิ้งหรือทำไมเจ้าไม่บอกแต่แรกข้าไม่เคยปิดบังตัวตนเลยแค่เจ้าไม่เคยมองข้าตรงๆเลยต่างหากเป็นไปได้ยังไงข้าก็แค่มัวแต่มองหน้าเจ้า
เจ้ามองแค่หน้าข้าอย่างเดียวหรือที่อื่นไม่นับเลยหรือถ้าข้ารู้ว่าท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ข้าก็คงไม่กล้าล่วงเกินแน่งั้นตอนนี้ทำไมเจ้ายังไม่ไปอีกข้ากัดริมฝีปากล่างลังเลขึ้นมาหน้าตางามขนาดนี้ข้าทำใจไม่ได้จริงๆเซี่ยกูเอี้ยนเจ้าก็แค่อดใจไม่ไหวครั้งนี้เจ้าต้องให้สถานะกับข้าให้ได้แล้วคุยกับองค์ชายจิ้งเป็นยังไงบ้างกุนซือโบกพัดถามข้าลูบริมฝีปากที่บวมแดงไม่รู้จะตอบยังไงหลงเอวินนี่หัวทิ่มจริงๆเราคนหนึ่งเป็นขุนนางคนหนึ่งเป็นโจรจะมีสถานะอะไรได้ราชสำนักรู้แค่จะปราบโจรแล้วพี่น้องในเขาที่ไร้บ้านจะไปไหนล่ะข้าเคาะโต๊ะเบาๆการจู่โจมยามวิกาลในกลางดึกเหล่าพี่น้องลอบเข้าไปในค่ายได้อย่างง่ายดายข้าเอามีดสั้นจ่อหลังเอวหลงเอวินบนแท่นของเขาหลงเอวินมองข้าราวกับเตรียมใจไว้แล้วนอกกระโจมจู่ๆก็มีเสียงควบม้ากระชั้นดังมาเรียนองค์ชายพวกเป่ยตีโจมตียามค่ำทับหน้าตีเมืองหยุนจงแตกแล้วมุ่งตรงมายังค่ายจิงหวินใจข้าวูบลงทันทีแต่หลงเอวินสีหน้าไม่เปลี่ยนออกคำสั่งของข้าดำเนินตามแผนเดิมข้ามองเขาจู่ๆก็คิดอะไรขึ้นมาเจ้าเตรียมการไว้ก่อนแล้วหลงเอวินหันมาทำตาหยีเป็นรูปจันเซี่ยวข้ารอวันนี้เรามา3 เดือนแล้วใต้แสงไฟเปลวเพลิงพุ่งสู่ฟ้าทหารม้าเป่ยตีหลังไหลมาดังคลื่นแต่กลับถูกซุ่มโจมตีกลางทางทหารม้าชั้นยอด5,000ของหลงเอวินตะลุยออกมาจาก2 ข้างกองทัพขุดหลุมดักม้าไว้ก่อนแล้วผลหน้าม้ายึดที่สูงธนูพุ่งดังหาฝนข้ายืนอยู่บนกำแพงค่ายมองขบวนรบเชิงเขาที่เป็นระเบียบเรียบร้อยในใจปั่นป่วนด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเจ้าค่ายองค์ชายจิ้งนี่เขาเอาเราเป็นเหยื่อล่อนี่นาไม่ใช่เหยื่อล่อเขากำลังตกปลาต่างหากปลาที่ตกคือพวกเป่ยตีปลาตัวใหญ่แต่ทำไมเขาไม่บอกข้าเสียงห้ามหันดังต่อเนื่องทั้งคืนพอฟ้าสางพวกเป่ยตีก็แตกพ่ายทิ้งศพไว้หลายพันทหารม้าหลงเอวินเริ่มเก็บกวาดสนามรบรวบรวมเฉลยข้าถือดาบลงเขาฝากควันไฟที่ลุกลามทั่วพื้นไปจนถึงกระโจมบัญชาการของเขานอกกระโจมรองแม่ทัพหลายคนกำลังเถียงอะไรกันอยู่แผนนี้ขององค์ชายแม้จะแยบยลแต่ก็เสี่ยงเกินไปถ้าพวกเป่ยตีขึ้นเขามาได้จริงตีขึ้นมาไม่ได้หรอกองค์ชายวางแนวป้องกันไว้3 ชั้นที่เชิงเขาแล้วทั้งหน้าไม้ท่อนสูงน้ำมันไฟพอให้พวกมันรับไม่ไหวอยู่แล้วถึงงั้นก็เอาค่ายจิงหวินเป็นเหยื่อล่อไม่ได้สิเจ้าค่ายนั้นเป็นอะไรกับองค์ชายกันแน่ข้าเปิดม่านกระโจมเดินเข้าไปในกระโจมหลงเอวินนั่งอยู่หน้าโต๊ะที่หลังพันผ้าพันแผลหนาเตอะคราบเลือดซึมผ่านผ้ากอสหลายชั้นพอเขาเห็นข้าตาก็เป็นประกายแล้วก็ก้มตาลงอย่างกระอักกระอ่วนข้าเดินเข้าไปตบมือลงบนโต๊ะ1 ทีหลงเอวินเจ้าอธิบายมาให้ชัดเดี๋ยวนี้ข้าอยากให้เจ้าเซอร์ไพรส์น่ะเซอร์ไพรส์สื่อเอาค่ายข้าเป็นเหยื่อล่อนี่นะเรียกเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหยื่อล่อเป็นการชักชวนมาสวามิภักดิ์ข้าชะงักเขาลุกขึ้นยืนประชากโดนบาดแผลเบ้หน้าสูดลมเฮือกแต่ก็ยังเดินมาหาข้ากูเอี้ยนฟังข้านะพวกเป่ยตีรุกรานชายแดนทุกปีราชสำนักก็ปราบโจรทุกปีชาวบ้านทั้ง2 ฝ่ายล้วนอยู่ไม่ได้ข้าคิดมา3 ปีถึงคิดวิธีนี้ออกข้าจะรวบรวมโจรตามชายแดนเข้ามาทั้งหมดใครอยากเป็นทหารก็เข้ากองทัพใครอยากทำไร่ก็แบ่งที่นาให้ใครไม่อยากให้ใครคุมก็อยู่ต่อร่วมกับคนของข้าเฝ้าชายแดนค่ายจิงหวินตั้งอยู่บนชัยภูมิป้องกันง่ายตียากเป็นจุดตั้งทัพที่ดีที่สุดข้าอยากทำที่นี่ให้เป็นแนวป้องกันด่านแรกของชายแดนไม่ใช่ค่ายโจรแต่เป็นค่ายทหารเจ้าอยากให้ค่ายจิงหวินกลายเป็นค่ายทหารใช่เจ้าเป็นเจ้าค่ายเจ้าก็คือแม่ทัพรักษาด่านเหล่าพี่น้องใต้บังคับเจ้าใครอยากอยู่ก็บรรจุเข้ากองทัพรับเงินเดือนเป็นรายเดือนใครไม่อยากก็ไปตั้งรกรากที่เชิงเขาได้ราชสำนักให้ทั้งที่ดินทั้งเสบียงกูเอี้ยนข้าไม่อยากปราบโจรข้าแค่อยากให้พวกเจ้าได้ใช้ชีวิตอย่างสง่าผ่าเผยข้าเงียบไปนานหลงเอวินก็มองข้าอยู่อย่างนั้นขอบตาแดงๆรอคำตอบจากข้าอย่างระแวดระวังฉะนั้น3 เดือนนี้เจ้าเอาแต่เกณฑ์ทหารมาสินะจงใจให้ข้าปล้นเจ้าขึ้นเขาก็วางแผนไว้แล้วด้วยหรือไม่ใช่เรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงข้าอยากเจอเจ้าจริงๆข้าคิดถึงเจ้าข้าส่งจดหมายไปหาเจ้าตั้งหลายครั้งเจ้าก็ไม่สนใจข้าเลยข้าจนปัญญาข้าก็แค่อยากเห็นหน้าเจ้าเห็นหน้าหวินข้ามองสภาพเขาแบบนี้ความโกรธในใจก็จางหายไปทันทีเจ้าโง่ข้าด่าเขาก็ชะงักไปแล้วก็หัวเราะทั้งน้ำตายื่นมือมากอดข้าหลบชี้ไปที่แผลกลางหลังเขาดูแผลบนตัวเจ้าสิยังจะมากอดข้าอีก
เขาเก็บมือกลับอย่างน้อยใจแต่ก็ยังขยับเข้ามาใกล้ข้ากูเอี้ยนงั้นเจ้าตกลงหรือไม่ตกลงข้ามองเขามองขอบตาแดงๆของเขามองริมฝีปากที่ซีดเผือดเพราะเสียเลือดมองแววตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและความระแวดระวังหลงเอวินเจ้าบาดเจ็บหนักไหมข้าถามว่าเจ้าบาดเจ็บหนักไหมเขาก็มองภาพพันแผลของตัวเองแล้วเงยหน้ามองข้าดวงตาค่อยๆเป็นประกายไม่หนักไม่หนักเลยสักนิดยังเดินได้งั้นก็ได้พาข้าไปที่หนึ่งสิเขาพาข้าไปหลังเขาที่นั่นเดิมเป็นเนินรกร้างเต็มไปด้วยหญ้าและหนามแต่ตอนนี้กลับมีกระท่อมไม้หลังเล็กเพิ่มขึ้นใหม่เอี่ยมอ่องยังส่งกลิ่นหอมของไม้สนอ่อนๆข้ายืนอยู่หน้ากระท่อมตะลึงค้างหลงเอวินเดินมาจากด้านหลังจับมือข้าอย่างทนุถนอมเข้าไปดูสิข้าผลักประตูในห้องไม่ใหญ่แต่จัดไว้เรียบร้อยเป็นระเบียบเตียงไม้ตัวหนึ่งปูฟูกหนานุ่มตัวหนึ่งวางกาน้ำชาและถ้วยชาขอบหน้าต่างวางดอกไม้ป่าช่อหนึ่งยังมีหยดน้ำค้างเกาะอยู่มุมห้องมีชั้นหนังสือเล็กๆวางหนังสือไว้ไม่กี่เล่มข้าเดินเข้าไปหยิบออกมาเล่มหนึ่งเป็นคัมภีร์กวีที่เขาทิ้งไว้เมื่อ5 ปีก่อนเปิดดูหน้าแรกมีข้อความเพิ่มมาบรรทัดหนึ่งมอบแด่ภรรยาข้าเซี่ยกูเอี้ยนชาตินี้จะไม่ทำให้ผิดหวังมือข้าสั่นเล็กน้อยข้ารู้ว่าค่ายจิงหวินไม่เก็บผู้ชายไว้ข้าเลยสร้างกระท่อมหลังนี้อยู่นอกค่ายพอดีไม่ถือว่าผิดกฎพวกเจ้าข้าจะรอเจ้าอยู่ข้างนอกเวลาเจ้าคิดถึงข้าก็ออกมาดูข้าเวลาเจ้ามีธุระข้าก็ช่วยเฝ้าเขาให้เวลาเจ้าว่างข้าก็อยู่เป็นเพื่อนเจ้าข้าซักผ้าทำกับข้าวได้เฝ้าบ้านดูแลรั้วได้เลี้ยงลูกได้ข้าทำได้ทุกอย่างขอเพียงเจ้าอย่าไล่ข้าไปอีกข้าหันกลับไปเขายืนอยู่ที่ประตูย้อนแสงมองสีหน้าไม่ชัดแต่ข้ารู้ว่าเขากำลังร้องไห้ไหล่เขาสั่นมือสั่นทั้งตัวสั่นไปหมดข้าเดินเข้าไปยื่นมือประคองใบหน้าเขาใบหน้านั้นเปียกชื้นขอบตาแดงปลายจมูกแดงกับหน้าสงสารจะแย่เขาเงยหน้าขึ้นมองข้าด้วยน้ำตาคลอเบ้ากระท่อมหลังนี้เจ้าสร้างนานแค่ไหน3 เดือนทุกวันพอรบเสร็จก็มาสร้างทั้งวันบาดเจ็บก็ยังมาข้าสูดหายใจลึกดึงเขาเข้ามากอดเขาเกรงในอ้อมกอดข้าวูบหนึ่งแล้วทั้งตัวก็อ่อนปวกเปียกซุกหน้าลงในซอกคอข้าร้องไห้จนเละเทะกูเอี้ยนข้ากลัวเหลือเกินว่าเจ้าจะไม่มาข้ากลัวเหลือเกินว่าเจ้าจะไม่เอาข้าเจ้าโง่ข้าไม่เอาเจ้าแล้วใครจะซักผ้าทำกับข้าวเฝ้าบ้านเลี้ยงลูกให้ข้าล่ะเขาตะลึงค้างเงยหน้าขึ้นจากอ้อมกอดข้าใบหน้านั้นร้องให้จนยุ่งเหยิงแต่ดวงตากลับเป็นประกายอย่างน่าทึ่งเจ้าตกลงแล้วข้าไม่ได้พูดอะไรเพียงก้มลงจูบริมฝีปากเขาหลังจากวันนั้นหลงเอวินย้ายเข้ามาอยู่ในกระท่อมกลางวันเขาจัดการราชการในกองทัพกลางคืนก็กลับมาที่กระท่อมรอข้าจัดการเรื่องในค่ายเสร็จก็เดินเล่นไปหาบางทีก็ไปคนเดียววินชอบกระท่อมหลังนั้นมากแกชอบเอนตัวที่ขอบหน้าต่างนับดอกไม้ป่าข้างนอกชอบเปิดหนังสือบนชั้นของหลงเอวินชอบขี่หลงเอวินให้เขาแบกแกวิ่งบนเนินเขาป้าฮ่าเร็วอีกหลงเอวินวิ่งจนหอบแต่บนหน้ายิ้มแย้มบานสะพรั่งข้านั่งอยู่บนก้อนหินหน้ากระท่อมมอง2 พ่อลูกวิ่งเล่นกันสุดเหวี่ยงในใจมีความรู้สึกแปลกๆผุดขึ้นมาอุ่นนุ่มเหมือนแช่อยู่ในน้ำอุ่นกุนซือเดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้มานั่งลงข้างข้ามองผู้ชายของข้ากับลูกสาวของข้าคุ้มแล้วกุนซือหัวเราะแล้วตบไหล่ข้าใช่คุ้มแล้ว3 เดือนต่อมาพระราชโองการจากราชสำนักก็ลงมาค่ายจิงหวินถูกบรรจุเป็นทัพชายแดนอย่างเป็นทางการข้าได้รับแต่งตั้งเป็นนายกองชั้น 6เหล่าพี่น้องใต้บังคับต่างได้รับบำเหน็จที่ตั้งทัพของหลงเอวินอยู่ข้างค่ายพอดีค่าย2 แห่งเชื่อมต่อเป็นผืนเดียวร่วมกันปกป้องชายแดนวันรับบำเหน็จหลงเอวินดีใจยิ่งกว่าข้าอีกฮ่ากูเอี้ยนเจ้ามีสกุลนางแล้วเจ้าไม่ใช่โจรอีกต่อไป
รู้แล้วหน้าเจ้าโง่อย่ามาหยิกคนตั้งเยอะกลัวอะไรเจ้าเป็นผู้ชายของข้าจะหยิกไม่ได้หรือหยิกได้เจ้าอยากหยิกยังไงก็ได้โอ้ยปาออดอ้อนอีกแล้วทั้งห้องหัวเราะครืนหลงเอวินหน้าแดงเหมือนกุ้งต้มสุกแต่ก็ยังกุมมือข้าแน่นไม่ยอมปล่อยคืนนั้นข้ากลับมาที่กระท่อมหลงเอวินอยู่ที่นั่นแล้วกำลังนั่งเขียนอะไรอยู่หน้าโต๊ะแสงเทียนสาดใบหน้าด้านข้างของเขาขับเส้นโครงหน้าให้ดูอ่อนโยนยิ่งนักข้าเดินไปกอดเขาจากด้านหลังเขียนอะไรอยู่ตัวเขาเกรงวูบหนึ่งแล้วก็อ่อนลงเอนเข้ามาในอ้อมกอดข้าฎีกาที่จะส่งให้ราชสำนักรายงานสถานการณ์ชายแดนปีนี้ข้าหันตัวเขากลับมาให้หันหน้ามาทางข้าเขาเงยหน้าขึ้นดวงตาเป็นประกายพร้อมความฉงนเล็กน้อยข้าไม่ได้พูดอะไรเพียงมองเขามองใบหน้าหล่อเหลาของเขามองริมฝีปากอิ่มเอิบของเขามองไฝเม็ดเล็กที่หางตาของเขาหลงเอวีนขอบใจนะขอบใจข้าเรื่องอะไรขอบใจที่รอข้าขอบใจที่สร้างกระท่อมหลังนี้ขอบใจที่ไม่ยอมแพ้5 ปีเจ้ารู้ไหมว่าข้ารอคำนี้มานานแค่ไหนรู้สิฉะนั้นข้าจะมาชดใช้คืนให้เจ้าไงกูเอี้ยนเรื่องที่โชคดีที่สุดในชีวิตข้าก็คือเมื่อ5 ปีก่อนถูกเจ้าปล้นขึ้นเขาต้องโดนปล้นครั้งที่2ถึงจะโชคดีที่สุดต่างหากล่ะตลอด5 ปีเต็มหลงเอวินสวมเสื้อผ้าที่สวยที่สุดมาปรากฏตัวบนเส้นทางที่เชิงเขารอให้โจรสาวที่เขารักปรากฏตัวมาปล้นเขาไปเขาเตรียมพร้อมไว้นานแล้วที่จะมอบทุกสิ่งที่ดีที่สุดในโลกให้นางจบบริบูรณ์